สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเอกเจ็ตกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับ iSuper Sound Pro Max หูฟังอินเอียร์รุ่นท็อปเรือธงที่ดีที่สุดจาก iSuper ครับจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับแบรนด์ iSuper นะครับก็คือร้านค้าออนไลน์ที่รวบรวมสินค้าหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นพวกแกดเจ็ตต่างๆพวกเครื่องเสียงพวกเครื่องดูดฝุ่นหรือว่าจะเป็นเครื่องกรองอากาศจะเป็นเว็บที่ช้อปปิ้งนะครับแล้วก็มีสินค้าที่มีคุณภาพดีราคาเป็นมิตรอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของแบรนด์ iSuper คร่าวๆนะครับผมวันนี้นะครับทาง iSuper Thailand นะครับก็ได้ส่งตัวiSuper Sound Pro Max นะครับที่เป็นหูฟัง Wireless Smart Earbud มาให้เราได้รีวิวกันนะครับก็ต้องขอบคุณ iSuper ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปที่ description เพื่อสั่งซื้อตัว iSuper Sound Pro Max ตัวนี้ได้เลยนะครับผมเอาล่ะนะครับเรามาว่ากันที่ตัว iSuper Sound Pro Max นะครับตัวนี้นะครับผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นหูฟังอินเอียร์นะครับที่มีสเปคที่ดีที่สุดจาก iSuper เลยนะด้วยฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth นะครับจะเป็น Codec LDAC นะครับหรือคุณภาพเสียงระดับ Hi-Res นั่นเองนะครับหูฟังตัวนี้ก็ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ที่เด็ดที่สุดของหูฟังตัวนี้นะผมบอกสเปคไว้ก่อนเลยนะครับก็คือหูฟังตัวนี้นะครับรองรับ ANC นะครับที่ปรับได้ถึง5โหมดนั่นเองนะครับตัวนี้นี่ค่อนข้างจะน่าสนใจแล้วนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับหน้ากล่องนะครับก็จะเขียนคำว่าแบรนด์ iSuper นะครับแล้วก็จะมีเขียนชื่อรุ่นนะครับว่า Sound Pro Max นะครับ Wireless Smart Earbud นะครับผมก็กล่องก็จะมาเป็นสีขาวๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมีพวก QR code เอาไว้โหลดแอปพลิเคชันเอาไว้ควบคุมตัวหูฟังนะครับตัวนี้ก็มีสเปคอย่างนี้ฮะก็คือใช้ Dynamic Driver ขนาด12มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อด้วย Bluetooth 5.0 นะมีเกมโหมดนะครับทำให้การเล่นเกมมีการดีเลย์ต่ำเพียง80 ms นะครับแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อแอป iSuper Play นะครับผมแบตเตอรี่นะครับมีขนาด350มิลลิแอมป์อัลนะครับให้ระยะเวลาใช้งานสูงสุดได้รวม34ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็หูฟังเนี่ยต่อข้างนึงใช้ได้นานสุด 8.5 ชั่วโมงนะครับถ้าไม่ได้เอาไปชาร์จในเคสชาร์จนะก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่าว่าด้านในเขามีบันเดิลอะไรกันบ้างนะครับด้านในนะครับก็จะมีตัววิธีการเชื่อมต่อนะอันนี้ก็จะเป็นการ์ดแข็งมาแล้วก็มี Quick Start Guide อีกด้านหนึ่งนะครับก็ตัวนี้ก็จะมีมาให้นะครับแล้วก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับพร้อมกับตัว QR Code เอาไว้โหลดแอป iSuper Play นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับที่อยู่ในเคสชาร์จนะครับผมเคสชาร์จเดี๋ยวมาค่อยมาว่ากันเรื่องแมททีเรียลแล้วกันเนาะนะครับแล้วตรงนี้นะครับนี่จะเป็นสายชาร์จนะครับให้มาเป็นสีแดงนะเป็น Type C นะครับผมแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น Type A นะครับแล้วก็จะมีตัวชุดจุกนะครับมาให้เปลี่ยน2อันนะครับอันนี้จะเป็นไล่ตามขนาดนะมีขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กนะครับตัวนี้ก็เอาไว้เปลี่ยนที่หูฟังได้เวลามันสกปรกหรือต้องการความแน่นหนาที่หูมากกว่าเดิมนะครับผมในชุดบันเดิลก็จะมีประมาณนี้นะก็จะไม่มีอะไรอื่นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาว่ากันที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับเลเยอร์หูฟังจะเป็นประมาณนี้นะตัวนี้จะเป็นเคสชาร์จนะครับที่ออกเป็นสีเคลือบเงาหน่อยนะครับผมซึ่งจริงๆเขาเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับจะมีพอร์ต USB Type C ไว้ชาร์จตัวเคสนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเอาไว้เชื่อมต่อนะปุ่มตัวนี้ก็สามารถเอาไว้ Reset Factory Reset ได้หรือว่าเอาไว้กดเพื่อเชื่อมต่อกด3วินาทีก็เชื่อมต่อกับมือถือหรือ device ที่ต้องการจะ connect กันนะครับผมประมาณนี้ด้านหน้าเขียนคำว่า iSuper นะครับก็ติดตราแบรนด์ตัวนี้ไว้นะครับเปิดออกมานะครับก็จะเจอกับหูฟังนะครับตอนที่เปิดแรกๆนะครับตรงนี้เขาจะมีซีนพลาสติกไว้นะครับเอาไว้ไม่ให้โดนตัวแง่งชาร์จมันนะครับก็คือเขาจะซีนไว้เพื่อกันการไหลของแบตเตอรี่นะครับผมด้านในก็จะเป็นเคสชาร์จแบบนี้นะเคสชาร์จเนี่ยออกมาดูดีมากนะครับเพราะว่าตัวรูปทรงของเขาเนี่ยเขาจะเปิดออกมาแล้วจะมีเว้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็เวลาเปิดก็จะเป็นแม่เหล็กอย่างนี้นะครับคือเวลาเปิดออกมาเขาก็เชื่อมต่อกับตัว device เลยนะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ตัววัสดุเนี่ยนะครับของหูฟังเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกทั้งอันเลยนะครับจะมีแค่ตัวนี้ที่ชาร์จเนี่ยตรงเนี้ยจะไม่ใช่พลาสติกนะครับจะเป็นตัวแง่งเอาไว้รับตัวไฟเข้าตัวแบตเตอรี่ของตัวหูฟังเองนะครับประมาณนี้นะครับไมโครโฟนในตัวนี้นะครับมีถึง6ตัวนะครับรับรองว่าเสียงชัดเจนแน่นอนนะครับพร้อมกับเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนแบบ ENC นะครับคุยชัดนะครับแม้อยู่ในสถานการณ์ที่มีเสียงรบกวนเยอะนะครับมี noise เยอะมากตัวนี้ก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีเพราะไมโครโฟนในตัวของเขาจะมี6ตัวนะครับด้านบนนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าตรงนี้จะมีตัวรับเสียง ambient มาในเทคโนโลยี ANC นะครับ
ซึ่งแน่นอนครับการปรับโหมด ANC ตัวนี้จะมีการปรับเป็น Transparency Mode นะครับซึ่งตัวนี้เอาไว้รองรับ Transparency Mode นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผู้ฟังเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปพลิเคชันของเขากันก่อนนะครับว่าเขามีการตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับคุณผู้ชมก็สามารถโหลดได้เลยนะครับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า iSuperplay นะพอเวลาโหลดมาแล้วนะครับเขาก็จะจับตัวสัญญาณได้เองนะครับแล้วก็ตัวหูฟังของคุณชนิดหูฟังของคุณก็จะขึ้นมาในนี้แบบอัตโนมัตินะเมื่อเชื่อมต่อกับ device นั้นๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวหูฟังเขาตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับตัวหูฟังเนี่ยนอกจากบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แล้วนะครับเมื่อเราเอาใส่ไปเคสชาร์จนะเขาก็จะมีขึ้นว่าตัวนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับก็จะมีบอกสถานะแบตเตอรี่ทั้ง2ข้างนะครับไม่ว่าจะเป็น left earbud หรือ right earbud ว่ามีแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวของด้านของ sound นะครับ sound เนี่ยจะมีหลายอันมากนะครับไม่ว่าจะเป็น special sound นะครับแล้วก็ default นะครับ default จะเป็นค่ากลางของหูฟังนะครับก็คือเสียงมันจะให้เสียงกลางๆนะครับแล้วก็จะมีเสียงแบบ pop นะครับมี heavy bass นะครับซึ่งจะมีเบสที่หนักแน่นหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นร็อกนะครับแล้วก็จะมีโหมดซอฟต์นะครับแล้วก็จะคลาสสิกนะครับอันนี้ก็คือโหมด Sound Effect ของเขานะครับก็คือจะมีอยู่ให้โหมดตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวโหมด Customize นะซึ่งเราสามารถ Customize Equalizer ของเราได้เองแล้วก็สามารถกดเซฟเข้าไปใน Customize นั้นได้นะครับก็ถือว่าให้มาดีนะสำหรับบางตัวนะครับที่ราคาประมาณนี้อาจจะไม่ให้มาเลยก็ได้นะครับผมอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ Noise Cancellation Mode นะครับเขาจะมีโหมด3โหมดหลักนะครับแล้วก็จะมีโหมดย่อยเยอะแยะเลยนะครับโหมด3โหมดหลักก็คือนะครับจะมี normal นะครับผมก็คือโหมดปกติเนาะที่ไม่ได้เปิดตัว ANC นะครับแล้วก็เป็น transparency mode นะครับ transparency mode เนี่ยน่าสนใจนะครับคือเขาสามารถปรับระดับ transparency mode ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับ1นะครับระดับ2ระดับ3 4และไปสุดที่ระดับ6นะครับซึ่งการไปสุดเนี่ยก็คือเราจะได้ยินเสียงรอบข้างด้วยนะครับแต่ก็ยังอยู่ในโหมดที่ค่อนข้างจะเสียงเงียบมากๆนะครับ Transparency Mode เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมากๆสำหรับตัวหูฟังตัวนี้นะครับอีกทั้งนะครับยังมี Vocal Enhancement นะครับซึ่งเมื่อเปิด Vocal Enhancement เนี่ยเราไม่สามารถที่จะปรับตัว Transparency Mode ได้แต่ตัวเนื้อเสียงข้างในของที่เราฟังอยู่เสียง Vocal มันจะเด่นชัดขึ้นมานะครับดังนั้นตัว Noise Cancellation ตัว Transparency Mode เนี่ยปรับได้หลายระดับมากๆนะครับผมอีกอันนึงนะครับนั่นก็คือ Noise Cancelling นะครับ Noise Cancelling เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากมี5โหมดย่อยด้านในนะครับนั่นก็คือโหมด Adaptive นะครับ Adaptive เนี่ยมันจะเป็นไปตามสถานการณ์นะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ตัวหูฟังนั้นรู้สึกตัวเองว่าไปอยู่ในสถานที่ที่มี environment ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเสียงรถเสียงคนนะครับเขาจะทำการ adaptive ตัว noise cancellation ไปเลยนะครับส่วนตัว indoor นะครับก็จะเป็นตัว quiet mode improvement นะครับก็คือจะปิดเสียงรอบข้างระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็น commuting mode นะครับ commuting mode เนี่ยอย่างที่บอกครับมันสามารถปรับระดับได้นะครับคือเราสามารถลากไปขึ้นลงได้นะครับน่าจะมีประมาณ3ระดับนะ commuting mode นะครับอีกอันนึงนั่นก็คือ noisy นะครับ noisy environment นั่นเอง noisy environment ก็คือในกรณีที่เราอยู่ในสถานที่ที่คนพลุกพล่านหรือว่ามีเสียงรอบข้างแต่ต้องการความเงียบสงบเราก็สามารถปรับตัว noisy mode ได้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือ anti wind noise นะครับนั่นก็คือโหมดที่ปิดทุกอย่างปิดเสียงรอบข้างปิดเสียงทั้งเสียงลมด้วยนะครับตัวนี้ก็คือเป็น full noise cancellation ไปเลยนะครับก็คือสามารถปรับมาได้ในโหมดที่5ตัวนี้นะครับคือมันปรับได้เยอะมากๆนะครับจนน่าตกใจทีเดียวนะครับว่าหูฟังราคาระดับนี้ให้ตัว noise cancellation มาโคตรละเอียดเลยนะครับอีกอันนึงนะครับนั่นก็คือ sound channel balance นะครับนั่นก็คือการที่เราสามารถปรับบาลานซ์ด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับเราสามารถปรับทั้ง left ทั้ง right ได้ให้เปอร์เซ็นต์ของ left right เนี่ยไม่เท่ากันอยากฟังด้านซ้ายมากขึ้นเราก็ปรับไปทางด้านซ้ายอยากทำด้านขวามากขึ้นเราก็ปรับไปทางด้านขวานั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าเราไม่พอใจแล้วเราสามารถรีเซ็ตค่ากลับมาให้มันเป็น 100% ทั้ง2ข้างได้นะครับนะครับผมตัว setting ยังไม่หมดเท่านี้นะ setting ยังมีตัวการควบคุมอีกนะครับการควบคุมการ setting ของหูฟังตัวนี้นะครับน่าสนใจมากก็คือตัวนี้สามารถตั้งค่าว่าทัช1ครั้งจะให้ทำอะไรนะครับจะให้เพลย์ไหมนะครับเราสามารถตั้งค่าได้เองคัสตอมไหมหูฟังได้เองนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะครับดับเบิลทัชนะครับตัว default เขาตั้งค่ามาให้มันเป็น play กับ pause นะครับก็คือสามารถหยุดเพลงได้นะครับทั้ง2ข้างแต่สุดท้ายเราตั้งค่าได้เองอยู่ดีนะครับสบายมาก
Triple Touch นะครับเขาตั้งค่ามาเป็น Voice Assistant เป็นค่า default เนาะนะครับหรือถ้าเป็นด้านขวานะครับเขาก็จะตั้งค่ามาเป็น Next Track นะครับจริงๆเราก็คือตั้งค่าได้อีกอยู่ดีนะครับเราอยากสามารถให้เขาเป็น ANC Mode หรือเป็นอะไรโหมดก็ได้หมดนะครับโอ้น่าสนใจนะครับผมในตัว Beep Volume นะครับนั่นก็คือการ Control Volume นั่นเองนะครับเราสามารถปรับตั้งค่าได้ว่าอยากให้เขาเป็นเสียงเบาเสียงกลางเสียงดังมากแล้วก็เสียงดังมากๆนะครับเราสามารถตั้งค่าได้4โหมดนั่นเองนะครับ Wear Detection นะครับตัว Wear Detection เนี่ยก็คือตัวนี้เราสามารถเปิดโหมดนี้ได้นะครับสมมติว่าถ้าเราฟังหูฟังอยู่นะแล้วเราเปิดเพลงอยู่นะครับถ้าเราถอดหูฟังเมื่อไหร่นะครับไม่ว่าข้างใดข้างหนึ่งนะครับเสียงตัวนี้จะดับไปทันทีนะครับเพลงก็จะหยุดอัตโนมัตินะครับก็คือเป็นการ Wear Detection นะครับผม Power Time Off นะครับถ้าเราเปิดเครื่องแล้วเราไม่ได้ใช้นะครับเขาจะมีการปิดโดยอัตโนมัติเราสามารถตั้งค่าเวลาได้นะครับตั้งแต่15นาทีถึง90นาทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็สามารถคัสตอมตัวการปิดเปิดของตัว Time Power Off ได้เองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น1นาที1วินาทีอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับตัวนี้ก็จะมี Disconnect and Power Off เหมือนกันนะครับก็คือเป็นการตั้งค่าแบบเมื่อกี้นะครับผมแต่อันนี้คือเป็นการ Disconnect ไปเลยไงนะครับดังนั้นก็อันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมตัวนี้นะครับมีเกมโหมดด้วยนะครับตัวเกมโหมดของหูฟัง iSuper Sound Pro Max เนี่ยนะครับผมก็เวลาเปิดนะครับพอเวลาเปิดเกมโหมดปุ๊บนะครับค่าดีเลย์เกมมันจะต่ำเหลือประมาณ80 ms นะครับผมแต่ถ้าปิดนะครับก็คือเขาก็จะเป็นการทำงานแบบโหมดบลูทูธธรรมดาซึ่งมันก็จะรองรับการฟังเพลงอะไรพวกนี้มากกว่าการเล่นเกมนะครับแล้วก็จะมี Sleep Mode นะครับเราสามารถเปิด Sleep Mode ได้นะครับเมื่อเอียร์บัดเข้าไปในเคสนะครับเราก็สามารถเปิด Sleep Mode ขึ้นมาได้นะครับ LDAC Switch นะครับตัวนี้ก็สามารถเปิด LDAC นะครับ Codec LDAC นะซึ่งเป็นเสียงที่อัปเกรดมาจากเสียงปกตินะโหมดปกติแต่ว่าถ้าเมื่อเปิดเมื่อไหร่ที่เราเชื่อมต่อนะถ้าเมื่อเปิดตัว LDAC นะมันจะมีการ Reconnect Bluetooth กันอีกรอบหนึ่งนะครับหรือถ้าคุณเปิด Special Sound อยู่นะครับตัว Special Sound นั้นก็จะหลุดออกไปนะครับผมDual Device Connect นะครับพอคุณเชื่อมต่อตัวนี้เสร็จแล้วคุณอยากจะไปเชื่อมต่อหูฟังอีกอันนึงให้มันออกเป็นสีหูก็ทำได้นะครับเป็น Dual Device Connection นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัว LDAC ก็จะหลุดออกไปนั่นเองตัวแอปพลิเคชันยังมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้หูฟังได้ด้วยนะครับผมมันจะมี More Setting ด้วยนะครับ More Setting ก็สามารถ Reset Factory Reset ได้นะครับหรือว่าจะดูตัวเฟิร์มแวร์ของหูฟังว่าเป็นเวอร์ชันอะไรก็สามารถทำได้นะมันก็จะอยู่ในค่าของ More Setting นะครับตัวนี้นะครับเราก็สามารถเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ Sound Part กันดีกว่านะครับผม Sound Part นะครับของ iSuper Sound Pro Max นะครับผมก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อเอาไปเล่นเกมSound Part นะครับของ iSuper Sound Pro Max นะครับเมื่อเอาไปเล่นเกมนะครับผมเมื่อเปิดเกมโหมดนะเสียงที่ดีเลย์นะครับก็จะแทบไม่รู้สึกเลยนะครับก็คือมีการได้ยินเสียงเท้าชัดเจนมากๆนะครับเสียงปืนโอเคนะครับเสียงระเบิดตุ้มต้ามดีนะครับมันเหมาะกับการเอาไปเล่นเกมด้วยแน่นอนนะครับตัวนี้ประสิทธิภาพของเสียงเนี่ยผมว่าเอาไปเล่นเกมเนี่ยได้ค่อนข้างสบายมากๆนะครับอีกทั้งนะครับหูฟังก็ยังออกแบบตามสรีระรูปร่างของหูของคุณด้วยนะดังนั้นการเอาไปเล่นเกมมันก็สวมใส่สบายแล้วก็ได้ยินเสียง environment ชัดเจนนะครับผมเมื่อมีศัตรูมาทางซ้ายเราก็ได้ยินเสียงด้านซ้ายนะครับเมื่อมีศัตรูด้านขวาก็ยินเสียงด้านขวาคือแยกเสียงเท้าได้ค่อนข้างชัดเจนนะสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับผมมันในเรื่องของการฟังเพลงกันบ้างนะครับการฟังเพลงเนี่ยค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับแต่ว่านะครับตัว Equalizer เนี่ยผมลองปรับหลายค่าแล้วนะครับเสียงเบสเนี่ยที่ได้มายังไม่ค่อยสะใจมากเท่าไหร่นะครับมันมีเสียงเบสค่อนข้างเด่นเหมือนกันเสียงกลางก็มีมาแล้วก็เสียงแหลมก็โอเคอยู่นะครับขั้นที่โอเคแต่นะครับเสียงเบสเนี่ยบางลูกเนี่ยมันออกมาเป็นตู้ๆหน่อยนะครับเสียงมันจะตู้ๆนะครับเสียงมันดึ้มๆนะครับซึ่งถ้าคนชอบเสียงเบสแบบตึมแล้วมันกระแทกหูเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์แต่เสียงเบสมีแน่นอนนะครับต้องบอกประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้คุณผู้ชมได้ยินซาวด์นะครับโอ้โหไม่สามารถเอาซาวด์คนนี้ให้ผู้ชมได้ยินส่วนของการไปดูหนังเนี่ยให้เสียงค่อนข้างสะใจเหมือนกันนะครับเสียงเอฟเฟกต์เสียงอะไรเนี่ยโอเคมาเต็มแต่ที่เด่นที่สุดนะครับนั่นคือเสียงการพูดคุยนะครับเสียงการพูดคุยได้ยินชัดมากๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเน้นในเรื่องของเสียงพูดหรือเปล่านะแต่เวลาเสียงตัวละครพูดออกมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนั้นเราได้ยินเสียงตัวละครพูดค่อนข้างชัดนะครับดังนั้นนะครับตัวนี้ก็จะเด่นในเรื่องของการพูดคุยนะครับเสียงการพูดที่ได้มีความชัดเจนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพาร์ทของเสียงของ iSuper Sound Pro Max นะครับผมโดยสรุปโดยรวมนะครับผมมองว่าหูฟังตัวนี้นะครับก็เป็นตัวจบของใครหลายๆคนได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะคนที่ต้องการฟังก์ชัน ANC หลายๆโหมดเนี่ยมันให้ประสบการณ์การฟังเพลงการเล่นเกมที่ค่อนข้างโอเคแล้วก็มี
ความเป็นส่วนตัวได้ค่อนข้างสูงครับดังนั้น iSuper Sound Pro Max เนี่ยนะครับก็เป็นหูฟังตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์การใช้งานในการเปิดโหมด ANC นะสนนราคานะครับของหูฟัง iSuper Sound Pro Max นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,599 บาทนะครับก็ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดเนาะถ้าใครซื้อในช่วงโค้ดส่วนลดก็อาจจะได้ซื้อในประมาณ 1,300 1,400 อะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอบคุณนะครับ iSuper Thailand นะครับที่ส่งตัวหูฟัง iSuper Sound Pro Max มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับผมจะแปะ description เอาไว้เข้าไปลองดูข้อมูลของ iSuper Sound Pro Max แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทาง AKT เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ AKT ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับรบกวนใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องติดตามไปดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ A channel full of gadgets. It's love at first sight.